สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเกมชวนตกปลาครับวันนี้ก็มีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับหลังจากพาลูกชายคนเก่งครับไปขับรถเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาเข้ามาตกปลาครับประมาณครึ่งชั่วโมงในวิดีโอวันนี้นะครับก็จะมีสาระความรู้นะครับสำหรับหมายที่เป็นหมายโล่งๆแบบนี้นะครับให้พวกเราตีย้ำๆครับเพราะปลาครับน่าจะอยู่ใต้น้ำนี่แหละครับถ้ามีตัวมันกัดแน่ครับแต่ต้องตีย้ำหลายๆไม้ครับการตีย้ำๆในหมายโล่งนะครับบางทีนะครับปลาไม่ได้หิวครับแต่มันอาจจะเกิดจากความรำคาญครับแล้วมันก็ขึ้นมางับเหยื่อของเราครับ สังเกตบริเวณด้านขวาของจอครับเห็นไหมครับตรงนั้นเป็นโค้งที่บ่อนี้ครับเขามีโค้งน้ำครับเข้าไปทางขวามือโค้งน้ำตรงนี้ครับเป็นรูปตัว L ครับแต่จะเป็นตัว L ยังไงเดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวคุณครูเกมจะพาเดินเข้าไปดูครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นการถ่ายแบบลองเทคเลยนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณครูเกมก็จะพาเดินไปดูอีตรงที่เป็นโค้งน้ำรูปตัว L นั่นแหละครับตรงนั้นเลยครับที่จะเป็นปลาอยู่ครับ ปลาทำไมถึงชอบอยู่ตรงนั้นรู้ไหมครับเพราะว่าตรงนั้นนะครับจะเป็นบริเวณที่น้ำนะครับมันมีความนิ่งนะครับดูครับจากตรงนี้จะมีโค้งน้ำรูปตัว L ซ้ายมือที่เห็นในจอภาพแล้วก็ครูเกมกำลังจะหันไปทางขวามือตรงนี้ครับมีซ้ายมือกับขวามือครูเกมเลือกตีทางด้านซ้ายครับเพราะว่าทางด้านขวามีกิ่งไม้ที่ขวางอยู่ครับแล้วมาดูครับกับคำว่าไม้เดียวกินเป็นยังไงครับ ดูครับไม้แรกคุณครูเกมตีไปเลยชิดริมตลิ่งเลยนะครับแล้วสังเกตดูดีๆนะครับจังหวะปลามันอยู่ตรงนี้ครับแต่มันดันกัดไม่โดนเหยื่อครับกับวันที่มีเวลาน้อยๆแบบนี้นะครับคุณครูเกมเลือกที่จะกลับบ้านไปกินข้าวกับครอบครัวดีกว่าครับวันหน้าฟ้าใหม่ค่อยมาเจอกันใหม่ครับ